น้อมกับพระรัตนตรัยนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศชัยถาวรนะคะกราบกราบกราบแล้วก็น้อมกราบแม่ชีอู๊ดแล้วก็แม่ชีสะอิ่งนะคะวันนี้แม่ชีอู๊ดจะมาแสดงธรรมค่ะขอนิมนต์แม่ชีอู๊ดเลยค่ะเดี๋ยวกล่าวคำขึ้นต้นหน่อยกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนุปาทาจิตตัสสะวิโมกโขจิตเป็นสุขเพราะรู้จักปล่อยวางขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองจนเกิดเป็นพระธรรมคำสั่งสอนให้เหล่าเวนยสัตว์ทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อบรรลุสู่ความเป็นพระอริยสงฆ์จนสืบทอดถึงปัจจุบันนี้น้อมเคารพและระลึกถึงคุณบิดามารดาในทุกภพทุกชาติที่ได้ให้กำเนิดธาตุขันธ์เพื่อใช้ในการประพฤติปฏิบัติขอน้อมเคารพครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมประสิทธิ์ประสาทวิชาทั้งในทางโลกและทางธรรมน้อมระลึกถึงผู้มีพระคุณทุกท่านที่ได้ให้ความเมตตาช่วยเหลือให้ผ่านพ้นด้วยอุปสรรคไปด้วยดีกราบนมัสการพระอาจารย์มหาบุญเลิศที่ได้ให้โอกาสให้ข้าพเจ้าได้มาแบ่งปันธรรมในห้องวิปัสสนาแห่งนี้น้อมขอความเจริญในธรรมแด่ท่านผู้สนใจใฝ่ในธรรมในห้องวิปัสสนาแห่งนี้ด้วยเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุวันนี้ก็อิทธิปยตาเหมือนเดิมเนาะแต่ในพูดในแง่มุมในฐานะเป็นพระรัตนตรัยและไตรสิกขานะคะเราก็พูดมาหลายแง่หลายมุมแล้วเนาะแต่ว่าบางคนฟังในแง่ไหนมุมไหนเนี่ยเขาบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจแง่มุมนี้เขาอาจจะเข้าใจอีกแง่มุมหนึ่งก็ได้มันก็จะพูดกันแบบมันหลายแง่มุมบางคนก็จะเก็ตในอันใดอันหนึ่งมันก็ได้เนาะอย่างคราวที่แล้วก็มีคนฟังก็เข้าใจในตรงนั้นที่ว่าเรื่องอะไรนะคราวที่แล้วอิทธิปยตาที่เป็นสิ่งแวดล้อมตัวเราแต่คราวนี้ก็จะมาพูดในอิทธิปยตาในฐานะพระรัตนตรัยและไตรสิกขาจากการที่เราได้ฟังธรรมบรรยายในเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นอิทธิปยตาไปหมดเลยแม้กระทั่งพระรัตนตรัยด้วยนะแล้วก็ไตรสิกขามันก็ยังไม่พ้นในจากเรื่องนี้ไปได้ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งถึงเพียงนี้ก็จะพอจะบอกได้ว่าเรามีการเห็นอิทธิปยตาเนี่ยที่เป็นหัวใจพุทธศาสนาทั่วไปเลยในทุกสิ่งทุกอย่างได้เพียงพอสมกับเป็นพุทธบริษัทเนี่ยที่เราเห็นในเห็นตรงเนี้ยมองอย่างลึกซึ้งเนี่ยจะเห็นหัวใจของพุทธศาสนาอยู่ในตรงนั้นดังนั้นก็ขอให้เราดูให้ดีว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในลักษณะที่มันกระทบกระเทือนใจมากๆทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นเนี่ยคราวที่แล้วเราก็พูดไปว่าในอิทธิปยตในฐานะสิ่งแวดล้อมตัวเราเนี่ยคือมันมีอะไรกระเทือนใจอะไรเรามากอะเราเห็นเข้าแล้วรู้เข้านั่นแหละคืออิทธิปยตให้เรานึกถึงตรงนี้ให้มากแล้วเราก็แบบสามารถนึกถึงจนชนิดว่ามันพังไปมันเป็นอิทธิปยตหรือมันเป็นเหตุปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเรามีความเป็นพุทธบริษัทที่แท้จริงนะเอออันเนี้ยนะตอนเนี้ยแม่ชีอ่านเรื่องนี้มากๆตอนนี้ก็เป็นแล้วตามเหตุปัจจัยอย่างเงี้ยมันก็พูดออกมาเองเราศึกษามากๆเข้าเนี่ยให้เข้าใจมันถึงแก่นแท้พอมีอะไรเกิดขึ้นมามันเป็นเหตุไปมันก็เป็นของมันอยู่งั้นแล้วมันก็มันมีเหตุปัจจัยของมันไปเองทุกวันทำสวนตรงเนี้ยมีตรงเนี้ยมันตามเหตุปัจจัยแล้วเป็นไงเราก็แบบมันไม่มีความกระเทือนใจอะไรเลยนะก็ขอให้เป็นอย่างนี้ไปอะมันมีประโยชน์มันเป็นหัวใจของศาสนาเราแม้กระทั่งเวลาที่เราจะดับจิตในสุดท้ายลงเนี่ยเวลาจะตายนั่นแหละพูดภาษาง่ายๆนะมันก็จะถ้าเราทำความระลึกได้ถึงขนาดเนี้ยว่าทุกอย่างมันเป็นอิทธิปยตาอะมันก็จะกระทำความหมายว่ามันมีอิทธิปยตอยู่ในใจใช่ไหมแม้กระทั่งเวลาตายอะ
เราก็ต้องนึกถึงตรงนั้นเราไม่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องตายอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรานึกถึงตรงว่ามันเป็นตามเหตุปัจจัยอะมันก็จะไม่ใช่ความตายนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้ด้วยสติสัมปชัญญะว่าเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นนั่นแหละอือคือเมื่อมันมีความวิปริตธาตุทั้งหลายดินน้ำไฟลมในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันมีอะไรเป็นปัจจัยเนี่ยมันก็มีการแตกสลายแห่งธาตุมันก็ย่อมมีอยู่แล้วมันเป็นการแตกสลายของธาตุมันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยเนี่ยนี่คือความแบบเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้สึกว่าเราจะตายนะแต่เราจะมองเห็นความที่สังขารทั้งหลายมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยคืออิทธัปปัจจตานั่นแหละ อือในขณะจิตสุดท้ายที่เราเป็นหรือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นแหละให้มันเป็นได้ถึงตรงนั้นและถ้าเราทำใจได้ทำให้ระลึกได้ถึงขนาดเนี้ยมันแก้ปัญหาเราได้เราจะไม่มีความทุกข์ก็ขอให้เป็นอย่างงี้คือพุทธศาสนาเราต้องได้ขนาดนี้เออดังนั้นในวาระจิตสุดท้ายเนี่ยก็ขอให้นึกถึงอย่างนี้จะได้ไม่ต้องตายไงจะได้ไม่มีความตายคือมันไม่มีความตายในความรู้สึกของเราอะผู้แจ่มแจ้งอยู่ในเรื่องของอิทธัปปัจจตาเนี่ยแล้วมันก็มีสติสัมปชัญญะที่จะไม่ลืมเลือนในข้อนี้มันมีสติอยู่ตรงนั้นแม้เรายังไม่ถึงฝั่งเราก็ไปสุคติอืมนะคะแต่ถ้าถึงที่สุดเราก็จะไม่มีความตายความเกิดอีกต่อไปแล้วเนี่ยดังนั้นก็ขอให้เราทุกคนน่ะจงถึงภาวะแห่งความเป็นพุทธบริษัทของตนให้ได้ถึงขนาดนี้ก็ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้นะแต่ต้องไม่น้อยไปกว่านี้เออต้องการแค่เนี้ยต้องการให้ระลึกถึงแค่เนี้ยไม่ให้น้อยไปกว่านี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้อันเนี้ยเป็นหัวใจพุทธศาสนาที่แท้จริงด้วยมันจะหมดทุกข์ไปได้ไม่ทุกข์อะอะไรที่มันที่เราเรียกความตายอะมันเป็นเหตุปัจจัยของธาตุขันธ์ที่มันจะแตกสลายไปแค่นั้นเองมันมีเหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นก็ขอย้ำว่าให้ทำความคุ้นเคยกับคำนี้และความหมายของคำนี้อยู่ตลอดไปนะเมื่อมีอะไรสะเทือนใจเราก็อิทธิปตาขึ้นมาทันทีแล้วมันก็จะหยุดสะเทือนใจตอนนี้แม่ชีอ่านเรื่องนี้จนมันเข้าไปถึงหัวใจแล้วนะแบบไม่มีมันอะไรมาแล้วก็เราก็มันตามเหตุปัจจัยมันก็ได้แค่นี้แหละมันก็เหมือนทำใจได้มันก็จะไม่รักโกรธเกลียดอะไรกลัวอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็จะหยุดหมดไงหยุดความคิดที่จะแบบเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นคือไม่มีใครลำบากนั่นแหละมันก็เป็นผลของพุทธศาสนาของเรานะเราก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนตัวเองให้เดือดร้อนเดือดอะไรกับผู้อื่นด้วยทั้งตัวเราด้วยทั้งผู้อื่นด้วยดังนั้นก็ขอให้ยินดีและยอมรับในข้อนี้ให้เราจงทำความคุ้นเคยของธรรมธาตุนี้นะคืออิทัปปตาจนจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงธรรมธาตุอันนั้นเหมือนดังที่พุทธเจ้าประกาศว่าตถาคตอะเข้าถึงแล้วขั้นเข้าถึงแล้วก็บอกก็สอนทำให้เหมือนของที่มันคว่ำอยู่ให้มันหงายขึ้นนั่นแหละอันเนี้ยเป็นคำที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ดังนั้นพวกเราก็จงเห็นแก่พุทธศาสนาจงช่วยกันทำให้อิทธิปฏิจาเป็นของที่มันหงายขึ้นมานะให้มันอยู่ในหัวจิตหัวใจเลยแล้วมันจะช่วยเราได้มันมีคุณประโยชน์ต่อเรามหาศาลของคว่ำก็หมายความว่ามันไม่ปรากฏแจ่มแจ้งไงไอ้ของหงายก็หมายความว่าเป็นที่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในทุกแง่ทุกมุมนั่นแหละจนกระทั่งแจ่มแจ้งในการที่จะประพฤติปฏิบัติได้ผลอย่างแจ่มแจ้งเรื่องนี้มันก็จะไม่เป็นของลึกลับอีกต่อไปที่เรามองเป็นของลึกลับมันไม่ลึกลับแล้วจริงๆมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วมันไม่ลึกลับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันไงเราจะมองเห็นเป็นว่ามันไม่ว่าเราจะเกี่ยวข้องกับอิทธิปตาแม้กระทั่งตัวเราที่แม่ชีเคยพูดไปแล้วนะมันก็เป็นอิทธิปตาเนี่ยที่เคยบรรยายไปแล้วไม่ว่ามันจะเป็นเนื้อหนังมังสาในตัวเราหรือจิตใจของเราด้วยเนี่ยมันไม่มีอะไรอะที่คนคนหนึ่งจะไม่เป็นอิทธิปตาในคนหนึ่งอะมันเป็นหมดเลยแต่มันก็เป็นเพียงแต่แบบเราก็รู้อยู่แต่ว่ารู้แบบรูปๆคำๆเฉยๆไม่ได้รู้อะไรลึกซึ้งโดยทั่วไปของคนทั่วไปอะเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนอุปมามันเปรียบเหมือนปลาที่มันอยู่ในน้ำอะปลามันก็ไม่เห็นน้ำนะเพราะว่ามันน้ำมันก็อยู่ชิดตาเกินไปก็ไม่เห็นอะมันชิดเกินไปอะนี้มันก็เออเราอย่าได้เป็นแบบนั้นเราเป็นพุทธบริษัทน่ะควรให้ได้รับผลประโยชน์ได้มากกว่านั้นนะทีนี้มันเป็นที่เป็นภายนอกมันก็เป็นอิทธิปัจจยตาพูดง่ายๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ยมันเป็นอิทธิปัจจยตาไปหมดแหละ
แม้แต่เรื่องปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงมุ่งหมายที่จะชี้ให้ให้เห็นโดยเฉพาะเรื่องกิเลสและเรื่องความดับทุกข์เรื่องความทุกข์ในปฏิจจสมุปบาทที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละแต่กฎที่ว่าอิทธิปาทเนี้ยมันใช้ได้ทั่วไปหมดนะในบรรดาสังขารทั้งหลายคือสิ่งที่มันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจึงมีผู้อธิบายเรื่องนี้ในเรื่องทุกแง่ทุกมุมเหมือนแม่ชีที่มาอธิบายเนี่ยมันก็มีหลายแง่หลายมุมมันก็เอามาหมดแหละเผื่อบางท่านจะได้เก็ตอะไรบางอย่างบางท่านมาเก็ตในหัวข้อนี้ก็ได้ไงกระทั่งที่กว้างออกไปเช่นอิทธิปไตยที่กว้างไปก็เช่นการเปลี่ยนแปลงของโลกเราเนี่ยตั้งแต่มนุษยชาติที่มันเกิดขึ้นมาในโลกแล้วก็ล่มสลายไปตรงนั้นกระโผล่ขึ้นมาเป็นแผ่นดินตรงนี้มันก็ยุบลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอิทธิปไตยหมดเลยส่วนที่เกี่ยวกับคนก็เป็นเกี่ยวกับที่เราเคยเรียนมาในอาณาจักรนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ล่มสลายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่มันทุกอย่างมันเหมือนเป็นคลื่นในทะเลนะพัดเข้ามาแล้วมันก็หายไปนี่แหละมันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติอันนี้แล้วมีนักประวัติศาสตร์เนี่ยพวกนักประวัติศาสตร์ที่ค้นคว้าเรื่องประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขาศึกษาเรื่องธรรมะเนี่ยมันก็จะรู้จักคำว่าอิทธิปไตยในประวัติศาสตร์มันมีมากมายอย่างมหาศาลประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีอิทธิปไตยอยู่นั้นอยู่แล้วเกิดขึ้นแล้วก็ล่มสลายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยในส่วนของโลกก็เป็นอย่างเงี้ยในส่วนบุคคลก็เป็นอย่างนี้แต่ถ้าส่วนใหญ่ทำไมเขาถึงมองไม่เห็นตรงนี้ว่ามีเหตุมีปัจจัยอะไรเนี่ยเขามองไม่เห็นเงี้ยแต่ไม่ได้มองส่วนที่เราเออมันมองแต่แบบมันจะทำให้เกิดกิเลสทั้งนั้นแหละไม่ได้มองว่ามันเป็นอิทธิปัจจตาอะไรนะเออมันก็แบบว่าอันนี้จะเห็นว่าคนเราเนี่ยมีอิทธิปไตยอยู่เป็นประจำปกติอะแต่เราเห็นเป็นแบบรูปๆคำๆแต่เราไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนั้นไงเนี่ยอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านฟิสิกส์เคมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ่าก็รูปคำอยู่กับสิ่งที่เป็นอิทธิปไตยทั้งนั้นน่ะเขารู้จักสิ่งเหล่านี้เฉพาะในแง่ที่แบบที่มันจะทำให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองเปิดประโยชน์แก่ในทางที่จะได้เปรียบเกิดประโยชน์ในทางที่จะเป็นกิเลสนั่นแหละแต่ไม่ได้เห็นในแง่ที่มันจะทำให้เกิดอ่าไม่โกรธไม่เกลียดไม่หลงไม่อะไรไม่เห็นแก่ตัวเงี้ยไม่มีนะที่การค้นพบขึ้นมาน่ะแสดงว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอิทธิปไตยมันแค่รูปๆคำๆเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เข้าถึงแก่นอย่างเช่นเอาอีกอันหนึ่งก็คือพวกหมอหรือแพทย์เนี่ยเห็นสรีระร่างกายของคนไข้เนี่ยผ่าตัดแต่ไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมแต่เขาไม่เห็นอิทธิปไตยนะเขาไม่เห็นนะเขาก็ทำตามที่วิชาที่เขาแบบศึกษามามันไม่ได้ทำอะไรให้เขาเบื่อหน่ายในสังขารทั้งหลายนะอืมคือทำเพื่อที่จะหาปัจจัยหาเงินอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นในนั้นอย่างนั้นมากกว่าหรือเอาง่ายๆที่สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องนี้กับสัปเหร่อแล้วกันเนาะเห็นศพเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นึกถึงอิทธิปไตยนะไม่ได้นึกถึงว่าเป็นสิ่งปฏิกูลอะไรนะก็เห็นแบบทำแบบเพื่อที่จะส่วนใหญ่ก็ทำเพื่อหาเงินน่ะก็เป็นอย่างนั้นไหมถ้าไม่หาเงินเขาก็ไม่ทำไงถ้าไม่ได้ตังค์อะเขาก็ไม่ทำมันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นในรูปนั้นแม้กระทั่ง แม้กระทั่งอันนี้ไม่ได้สบประมาทนะก็เห็นตัวอย่างไอ้เนี่ยประสบการณ์แม่ชีก็จะไปบางสกุลแล้วเอ่อภิกษุสามเณรเนี่ยก็มาบางสกุลถามว่าท่านเห็นอิทธิปไตยไหมท่านไม่เห็นหรอกก็ท่านจะทำตามหน้าที่มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ซะอย่างมากเนี่ยก็ลองพิจารณาดูว่ามันทำไมเขาถึงไม่เห็นอิทธิปไตยทั้งที่มันเกี่ยวข้องรูปคำอยู่กับสิ่งนี้ตัวเราก็เพราะว่าอะไรมันก็สรุปออกมาให้เลยก็คือเพราะมีอวิชชาสัมผัสอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วที่เคยบรรยายไปแล้วคือว่าสัมผัสสิ่งที่อ่าสิ่งทั้งหลายมันสิ่งสัมผัสสิ่งทั้งหลายไปด้วยกิเลสไงไม่ได้แต่ต้องด้วยความฉลาดจึงเรียกว่าอวิชชาสัมผัสก็คือมันก็ถูกหลอกลวงไปหมดเลยไม่เห็นความเป็นจริงอ่ะจึงเป็นเหตุผลที่จะเราควรจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้แจ่มแจ้งลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วยเพราะตัวใหญ่เขาไม่เห็นกันหรอกเขาก็ทำตามหน้าที่ก็คิดดูในหมอเนี่ยเห็นร่างกายคนเราน่ะเออมีไหมที่เขาจะปรงสังเวชอะไรไม่นะเขาก็ทำไปตามหน้าที่ผ่าตัดทีได้ได้ค่าผ่าตัดเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะเป็นในรูปนั้นอันนี้ไม่ได้สบประมาทนะเราก็พูดเรื่องจริงเดี๋ยวผมฟังดูเขาก็ไม่ชอบใจเราคำว่าลึกซึ้งในนี้นะมันก็มีสิ่งที่มัน
อิทธิปไตยเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมากเพราะว่าอะไรมันลึกซึ้งจนมันมีอะไรที่มันจะปิดบังมากไงมันถึงได้ลึกซึ้งมันมีอะไรปิดบังที่ทำให้เรามองไม่เห็นไงก็พูดแบบกำปั้นทุบดินเลยนะก็แบบว่าเพราะมันลึกมากมันก็ยิ่งมีอะไรปิดบังมากเลยแหละมันจึงจมลึกฉะนั้นธรรมะลึกๆเนี่ยมันจึงมีอะไรที่มันปิดบังมากมันก็ทำให้เห็นยากนี่มันก็เป็นของธรรมดาที่ที่มีความหมายที่มันลึกซึ้งลึกซึ้งนั่นแหละมันก็แบบว่าทำให้เข้าใจอะไรยากอยู่เหมือนกันทีนี้มันยิ่งมีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องที่แบบเป็นภาษาพูดอันนี้พูดถึงว่าอะไรที่มันจะทำให้เป็นอุปสรรคที่จะไม่เข้าใจเรื่องนี้ภาษาพูดด้วยเออภาษาพูดทุกวันนี้ก็คือแบบมันดิ้นได้มันกำกวมได้อย่างเช่นคนเรารู้ภาษาแค่ไหนก็รู้ความหมายของสิ่งทั้งปวงได้แค่นั้นหมายความว่าเอ่อเราไม่รู้ความหมายของภาษาที่มากไปกว่านั้นน่ะภาษาไทยกับภาษาบาลีอะมันแปลออกมาแล้วอะยิ่งเป็นภาษาที่มันลึกแล้วมันยิ่งเห็นยากนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันลึกที่สุดมันก็ยังเป็นภาษาธรรมดาสำหรับเอามาพูดอะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแต่ว่าเอามาพูดเป็นแบบธรรมดาพูดเป็นภาษาไทยก็เป็นธรรมดาภาษาธรรมดาก็ภาษาไทยที่เราใช้นี่แหละมันรู้แบบรู้อย่างคนเป็นคนธรรมดาที่รู้แต่มันไม่ได้รู้ภาษาที่มันลึกไปกว่านั้นไงอันเนี้ยมันก็เป็นอุปสรรคไงเพราะว่ามันคนก็ทำให้คนไม่ค่อยเข้าใจเออเพราะว่าเราไม่ได้เอาเรื่องที่ลึกๆมาพูดกับอย่างเช่นเรื่องปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเขาก็พูดเป็นภาษาเขาไม่ได้พูดภาษาแบบลึกๆแต่ถ้าเกิดโชคดีไปเจอปู่ย่าตายายที่พูดภาษาลึกๆอะนะมันก็ทำให้เราเข้าใจภาษาลึกๆของธรรมะได้นะมันจะทำให้เราเข้าใจธรรมะได้ง่ายด้วยแต่เป็นว่าเราแบบรู้แบบภาษาไทยแบบธรรมดาไงพอพูดเรื่องลึกซึ้งเนี่ยเราก็เข้าใจแบบเป็นแบบธรรมดาก็ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรด้วยไงเน้นเกี่ยวกับภาษาด้วยนะอย่างเช่นอะไรเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าอนัตตาเนี่ยในภาษาบาลีอะแต่แปลเป็นไทยว่าแปลว่าไม่มีตัวตนเป็นภาษาธรรมดาเนี่ยแปลว่าไม่มีตัวตนก็คือเราก็เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรเลยถูกไหมมันก็ผิดไปดิมันไม่ใช่ไงจริงๆแล้วมันเป็นความหมายลึกซึ้งมากแต่เราแปลเป็นไทยไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลยเงี้ยมันไม่ใช่เออก็มีคนเอามาเล่นแร่แปรธาตุกันแล้วกันที่แบบว่ามีอ่ามีแม่ชียกตัวอย่างมีแม่ชีท่านหนึ่งอะที่เรียนด้วยกันมาแก่ๆแล้วไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะก็แกก็เคยเล่าให้ฟังว่าแกไปปฏิบัติธรรมมาแกก็เอาธรรมะมาสอนลูกๆของแกก็บอกว่าอะไรทุกอย่างมันไม่มีตัวตนเป็นอนัตตาหมดลูกแกก็มาย้อนถามงั้นก็เอาตังค์มาสิมันไม่มีตัวตนเนี่ยมันมีการมันก็เป็นอย่างนี้ไปอะมันก็เลยแบบมันไม่เข้าใจกันเพราะภาษาแปลของเรามันแปลแบบลึกๆไม่ได้ได้แค่เนี้ยอย่างคำว่าสุญญตาก็เหมือนกันภาษาบาลีแปลว่าอะไรเออภาษาไทยอะแปลออกมาแปลว่าว่างสุญญตามันก็ทำให้เข้าใจว่าอะไรแบบท้องฟ้ามันว่างๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจเป็นอย่างงี้ไปหรือแปลว่าศูนย์เปล่าอย่างเงี้ยมันก็ผิดไปกันใหญ่ดิเออหรือคำว่าตถาตาก็แปลว่าอย่างนั้นเองเนี่ยเออไอ้เนี่ยภาษาพวกเนี้ยนะอนัตตาสุญญตาตถาตาเป็นภาษาโลกุตระนะมันไม่ใช่ภาษาพื้นๆนะเป็นโลกุตระซึ่งมันลึกซึ้งเออมันเป็นคำลึกในภาษาธรรมแต่ภาษาไทยมันแปลออกมามันเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจกันไงอย่างบางคนเอาไปใช้ในทางที่มันไม่ถูกอ่าหลวงพ่อท่านเรียกเอาไปใช้ในทางที่เป็นอันธพาลท่านพูดอย่างงี้นะแปลว่าอันธพาลในที่นี้หมายถึงว่าแปลว่ามืดบอดเนี่ยอย่างเช่นคำอนัตตาเนี่ยถ้าแปลไปอย่างแบบมืดบอดอย่างอันธพาลที่เขาแปลกันเนี่ยก็มันก็หลอกมันก็ทำให้แบบหลอกตัวเองเข้าใจผิดไงอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะเอาเปรียบผู้อื่นถ้าทุกอย่างมันเป็นอนัตตาอย่างเงี้ยเอาตังค์มาเนี่ยเป็นอนัตตาไม่เนี่ยก็ว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบมันเป็นการแก้ตัวน่ะคำว่าสุญญตาก็เหมือนกันถ้าใช้ในทางที่ไม่ถูกเป็นอันธพาลเนี่ยมันก็แบบว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นสำหรับที่จะทำชั่วไงมันมันมันเล่นแร่แปรธาตุเป็นอย่างงั้นแบบเราไม่ยึดมั่นถือมั่นที่เราจะทำชั่วมันเป็นอย่างนั้นไปมันแปลเป็นอย่างนั้นไปซึ่งมันเป็นอะไรอะที่มันเป็นมันเป็นเรื่องวิตฐานไปแล้วไปตามกิเลสนั่นแหละเรื่องตถาตาก็เหมือนกันมันก็แบบยิ่งแบบแปลยิ่งง่ายยิ่งหลวมไปอีกเอาความหมายในทางอันธพาลก็คือเอามาปลอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่าย่อท้อที่จะทำตามกิเลส เดี๋ยวจะทำอะไรที่ตามกิเลสก็คืออย่าได้ไปย่อท้อมันเป็นตถาตาอะไรมันเป็นมันแปลไปอย่างนี้ไปอ่ะมันมันเพี้ยนไปหมดเพราะว่าคำไทยมันไม่สามารถที่จะแปลได้หรือซึ้งมันก็ได้อย่างเงี้ยแล้วคนก็ไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจเนี่ยดังนั้นคำว่าอนัตตาสุญญตาตถาตาเนี่ยมันลงท้ายไอ้ตาตาเนี่ยนะมันต้องระวังมันด้วยคือบางทีมันแปลเป็นอย่างอื่นไปเพราะภาษาบ้านเรามันไม่พอมันเป็นบ้านเราภาษามันไม่พออย่างที่บอกเนี่ยเอาบาลีมามันก็แปลได้อย่างเงี้ยมันจึงเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบยังไงพูดแบบง่ายๆเนี่ยเอารับผิดชอบเอาเองก็แล้วกันให้ปฏิบัติได้ถูกแล้วเราจะเข้าใจในเมื่อมันแปลอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นภาษาบ้านเรามันแปลได้อย่างนี้เราก็รับผิดชอบเอาด้วยการปฏิบัติให้มันถูกต้องแล้วเราก็จะเข้าใจความหมายของมันคำว่าอิทัปจตาเนี่ยแต่ว่าคำว่าอิทัปจตาเนี่ยมันเป็นคำที่ปลอดภัยนะแต่ไอ้สุญญตานัตตาตถาตาเนี่ยมันเพี้ยนไปได้นะแต่อิทัปจตามันเป็นคำที่แปลแบบปลอดภัยเป็นอันธพาลได้ยากเพราะว่ามันจำกัดชัดอยู่ที่ว่าเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้มันจึงเกิดขึ้นนะไม่ได้ระบุว่าไปดีหรือชั่วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นได้ทุกอย่างไม่ได้กล่าวทำนองว่าจะสูงหรือจะว่างหรืออะไรเงี้ยมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนมันไม่ได้บอกเพราะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยอันนี้ค่อนข้างที่จะเอาไปใช้อะไรได้ยากเอาไปใช้ในทางที่ตามกิเลสได้ยากคำว่าอิทัปยตามันจึงปลอดภัยกว่าคำอื่นดังนั้นจึงต้องสนใจคำนี้ให้มากแล้วจะเข้าใจเมื่อเราเข้าใจคำว่าอิทัปปัจจตาในทางที่ถูกอย่างแจ่มแจ้งแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจคำว่าอนัตตาสุญญตาตถาตาได้เป็นอย่างดีเลยไม่ต้องแปลเป็นไทยอะไรเงี้ยแต่มันจะมีความหมายลึกซึ้งอยู่ในตัวของมันเองอยู่ตรงนั้น ถ้าเราเข้าใจคำว่าอิทธปปัจจตาในทางที่ถูกต้องนะก็คือเอาความหมายอิทธปปัจจตาเป็นหลักนั่นแหละมันจะเข้าใจตรงนี้ได้ดีคำว่าไอ้สุญญตานัตตาเนี่ยเราจะเข้าใจดีมันไม่ได้แปลว่าว่างแปลว่าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเราศึกษาอิทธิปตาได้ถูกต้องตามหลักของมันเนี่ยคำพวกนี้เราจะเข้าใจอยู่ในหัวใจของเราเองอนัตตาสุญญตาตถาตาเนี่ยถ้าถูกต้องมันก็จะป้องกันการเกิดมิจฉาทิฏฐิโดยเราใช้อิทธิปตาเป็นหลักเนี่ยแล้วเดินตามทางอิทธิปตาเป็นหลักไปได้ถูกต้องและตถาตาอนัตตาสุญญตาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็ป้องกันการเกิดมิจฉาทิฏฐิได้ดังนั้นก็ขอให้ถือว่าทุกคำที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ยทรงมุ่งหมายแก่บุคคลที่มีความซื่อตรงต่อตัวเองนะเคารพตัวเองด้วยไม่ได้เอาไปเล่นแร่แปรธาตุอะไรเงี้ยเอาความซื่อตรงเป็นพื้นฐานเป็นรากฐานแล้วจึงค่อยตีความหมายอนัตตาสุญญตาตถาตาแง่ออกมาอย่าให้มันผิดหลักของอิทธปัจจยตาให้ความหมายของอิทธปัจจยตาคอยกำกับเอาไว้คอยกำกับเอาไว้อยู่เสมอในการที่จะตีความของคำว่าอนัตตาสุญญตาตถาตาเนี่ยเมื่ออิทธปัจจยตาเนี่ยกำกับอยู่เนี่ยตถาตามันก็เป็นไปอย่างถูกต้องสุญญตาก็จะไม่มีความหมายว่าศูนย์เปล่ามันเพียงแต่เป็นว่างจากส่วนที่ควรยึดถือมันต้องแปลมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องมีความรู้สึกว่ามันว่างจากสิ่งที่ควรยึดถือมีแต่ส่วนที่ไม่ควรยึดถือจึงเรียกว่าว่างว่างแบบนี้และที่เรียกว่าอนัตตาก็เพราะมันไม่มีส่วนที่เป็นอัตตาที่แท้จริงแต่ประการใดมันต้องได้อย่างนี้นะเออมีแต่เป็นไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้นนี่คือกฎของอิทธปัจจยตาที่ป้องกันการตีความที่ผิดถ้าเราปฏิมีมีเข้าใจกฎของอิทธปัจจยตาเนี่ยไออนัตตาสุญญตาและตถาตาเราจะตีความไม่ผิดเราจะเข้าใจแบบนี้หลักของพุทธศาสนาสูงสุดทั้งหลายเนี่ยอันเนี้ยเป็นหลักของพุทธศาสนาสูงสุดเลยในวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับพระรัตนตรัยและไตรสิกขาเนี่ยสองอย่างเนี่ยมันก็ยังเป็นอิทธปปัจจตาหรือนะแต่ดูแล้วเหมือนว่าไม่ที่เอาไปจับจ้วงอะไรเปล่าไม่ใช่มันเป็นความจริงมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วและมันเห็นชัดด้วยหรือพูดว่าพระรัตนตรัยกับไตรสิกขาเนี่ยไตรสิกขานี่แหละเป็นหัวใจของพุทธศาสนาพระรัตนตรัยก็เป็นส่วนนอกของไตรสิกขานะแต่ความรู้สึกของคนธรรมดาจะเห็นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเท่านั้นน่ะจริงๆแล้วเป็นส่วนนอกของของไตรสิกขาพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ยที่เขาเห็นกันนะมันเห็นเพียงด้านเดียวในภายนอกใช่ไหมแต่ในพุทธศาสนาทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย
มันก็มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิมุตติมีญาณทัศนะอยู่ตรงนั้นด้วย2ชุดเนี่ยพระรัตนตรัยกับไตรสิกขามันเกี่ยวเนื่องกันเป็นปัจจัยของกันและกันด้วยนะไอ้2ชุดนี้ไตรสิกขามันทำให้เกิดพระธรรมขึ้นมาถูกไหมไตรสิกขาทำให้เกิดพระธรรมขึ้นมาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเพราะว่าพระธรรมนั้นน่ะก็คือไตรสิกขานั่นแหละมันเกี่ยวเนื่องกันเลยเนี่ยเป็นอิทธิปัญญาที่เห็นชัดมันทำให้เกิดพระพุทธขึ้นมาเกิดพระสงฆ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจึงเอาธรรมะ2หมวดเนี้ยมาพูดพร้อมกันคือไตรลักษณ์กับไตรสิกขาไตรลักษณ์ก็คือพระรัตนตรัยเรียกสั้นๆว่าไตรลักษณ์ทีนี้มาดูทีละอย่างไตรลักษณ์หรือพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นอิทธิปัญญาอย่างไงอันนี้เห็นชัดนะอันอื่นที่แม่ชีพูดไปมันไม่ค่อยชัดแต่อันนี้มันชัดแล้วแต่ท่านจริตของท่านก็แล้วกันคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3อย่างเนี่ยมีเกี่ยวเนื่องอยู่ภายในสัมพันธ์กันอยู่ในภายในของ3สิ่งคืออิทธิปัญญาจะเห็นความเป็นอิทธิปัญญาอยู่ไอ้ความที่สิ่ง3สิ่งนั้นมันเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเนื่องกันอยู่ในภายในอ่ะมันแยกกันไม่ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยแยกได้ไหมถ้าแยกกันก็ถ้าเกิดแยกกันขาดอะไรหนึ่งก็ไม่ใช่เป็นพระรัตนตรัยเพราะถ้าแยกกันแล้วมันก็แบบมันก็หมดเลยนะเอาไปแยกกันก็หมดไม่มีอะไรเหลือนะมันอยู่ไม่ได้ก็เพราะว่ามันอยู่ด้วยกัน3อย่างและอาศัยกันอุปมาเปรียบเหมือนไอ้ไม้สามอันไม้3ขาก็ได้มันอิงกันอยู่เงี้ยมันก็ยืนอยู่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราปลดออกอันนึงมันก็ล้มหมดเลยนะเรียกว่ามันมีความเนื่องกันอยู่ภายในซึ่งมันอยู่ในพระรัตนตรัยนี่เองเดี๋ยวเราจะว่ากันต่อไปว่าเนื่องกันยังไงขาดอะไรอันหนึ่งไม่ได้อย่างที่คนทั่วไปเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าไม่นับถือพระสงฆ์เลยทำตัวไม่ดีนับถือแค่พระธรรมก็พอแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นไปเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้โดยรวมแล้วมันไม่ได้ตามหลักอิทธิปัญญามันไม่ได้มันขาดไม้มี3อันขาดไม้หนึ่งไม่ได้พระธรรมเป็นสิ่งที่ต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกใช่ไหมเป็นปฐมเหตุเราไม่ได้นึกถึงพระพุทธก่อนนะเรานึกถึงพระธรรมมีพระธรรมก่อนนะเป็นปฐมเหตุที่ทำให้เกิดพระพุทธพระสงฆ์ขึ้นมาทุกศาสนามีปัญหาเรื่องปฐมเหตุนะอะไรที่เป็นปฐมเหตุที่ทำให้สิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไปเนี่ยศาสนาอื่นก็ว่ามีพระเจ้าเป็นปฐมเหตุพุทธศาสนาก็มีพระธรรมเป็นปฐมเหตุในพระไตรปิฎกว่าธรรมะมีอยู่ก่อนแล้วพระไตรปิฎกก็บอกธรรมะเนี่ยมันมีอยู่ก่อนแล้วธรรมทั้งหลายมีอยู่ก่อนแล้วก็คือเป็นปฐมเหตุปฐมเหตุนี้มันต้องอยู่ก่อนสิ่งใดทั้งหมดใช่ปะจึงเรียกว่าปฐมเหตุมีอยู่ก่อนสิ่งใดทั้งหมดเลยปฐมเหตุนี้มันทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปจนเกิดของเราพูดถึงพุทธศาสนานะปฐมเหตุมันทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปจนเรื่อยๆจนเกิดพุทธะและเกิดสังฆะทั้งพุทธะและสังฆะเกิดขึ้นเองลอยๆไม่ได้เพราะว่ามันเกิดตามเหตุปัจจัยอยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาไม่ได้แต่จะเกิดโดยสาเหตุมีปัจจัยเห็นไหมฉะนั้นปฐมเหตุก็คือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือธรรมนั่นแหละสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้นมันมีมากมายธรรมะเนี่ยมันมีมากมายหลายแง่หลายมุมส่วนที่เป็นเหตุปัจจัยก็มีเป็นผลก็มีเป็นความรู้ก็มีเป็นการปฏิบัติก็มีเนี่ยมันรวมอยู่ในเรียกว่าธรรมทอทงรอเรือ2ตัวแล้วก็มาธรรมะธรรมก็คือสิ่งที่เขาบอกซ้ำเป็นสิ่งที่ประหลาดอธิบายด้วยภาษาธรรมดาก็ไม่หมดมันมีส่วนที่เป็นความลึกลับมากมายด้วยนะธรรมเนี่ยนะธรรมะเนี่ยจนบางพวกเขาไม่อาจเรียกอย่างอื่นได้เขาจึงเรียกว่าพระเจ้าบางพวกหมายถึงไม่ได้เป็นพุทธบริษัทของเราเขาก็เรียกพระเจ้าหรือสิ่งสูงสุดหรือปฐมเหตุอย่างพวกเราก็เหมือนกันเนี่ยก็คือธรรมเนี่ยเป็นปฐมเหตุให้เกิดสิ่งทั้งหลายทั้งปวงและมีลักษณะเป็นธรรมธาตุดังคำตัดของพุทธองค์ว่าตถาคตจะอุบัติหรือไม่ก็ตามธรรมธาตุมันก็มีอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วจะมีพระเจ้าหรือไม่พระองค์ก็สารภาพมาว่าจะมีตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิดธรรมธาตุมันมีของมันอยู่แล้วโดยที่พระองค์ได้ค้นพบตรงนี้มาแล้วก็เอามาสอนเอามาเรียกว่าเอามาหงายของที่คว่ำอยู่ให้มันหงายออกมาให้พวกเราได้รู้ธรรมธาตุนี้มันมีหลายแง่หลายมุมแล้วแต่จะมองในแง่ไหนนะจะแง่ไหนก็ตามก็ธรรมะนั่นแหละก็พระธรรมนั่นแหละพระธรรมเป็นทุกอย่างเป็นเหตุก็ได้เป็นผลก็ได้
เป็นวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นนิวเคลียสก็ได้ เป็นสิ่งแวดล้อมก็ได้ เป็นอะไรก็ได้รวมอยู่ในธรรมหมดเลย เป็นธรรมอย่างเดียว เป็นหมดทุกอย่าง ส่วนที่เป็นอิทธิปยตาก็มีหน้าที่บันดาลให้สิ่งทั้งหลายมันเป็นไปจนเกิดพระพุทธเจ้า เกิดพระสงฆ์ขึ้นมาในโลก อิทธิปยตามันบันดาลมา ถ้ามันมีอยู่แล้วใช่ไหมเกิดเป็นพระศาสนาขึ้นมาในโลกจนมีจนกระทั่งมีพวกเรานั่งอยู่ในห้องวิปัสสนาแห่งนี้ไง เราเป็นพุทธบริษัทอยู่ในห้องเนี้ยก็ขอให้เข้าใจว่าเรามานั่งกันในเนี้ยในฐานะพุทธบริษัทเนี่ยเพื่อทำความเข้าใจพุทธศาสนายิ่งขึ้นไงเกิดมีแต่พวกเราเป็นกลุ่มที่มานั่งอยู่ในห้องวิปัสสนาเนี่ยมันมีมูลเหตุมาจากอะไรอ่ะมันมีมูลเหตุเป็นเหตุปัจจัยขึ้นมามันเป็นเนื้อตัวของอิทธิปยตาบันดาลมาโดยลำดับขึ้นมาตั้งแต่ปฐมเหตุทำให้เกิดพุทธเจ้าเกิดพระสงฆ์ขึ้นมาในโลกเกิดเป็นพุทธบริษัทแบบพวกเราเนี่ยขึ้นมาความต้องการพุทธบริษัทก็คือพวกเราเนี่ยทำให้เรามานั่งกันอยู่ในที่นี้เนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัยเนี่ยมันก็ควรจะมองเห็นปฐมเหตุกันในลักษณะแบบนี้ปฐมเหตุก็คือพระธรรมให้เรานึกถึงพระธรรมก่อนเพราะว่ามีอยู่ก่อนสิ่งใดในโลกนี้นะเหมือนในคัมภีร์ของศาสนาอื่นเขาก็คือว่าพระเจ้านั้นมีอยู่ก่อนสิ่งใดในโลกนี้ในศาสนาอื่นเขาก็บอกพระเจ้าของเขาสัพพเจ้าของเราก็คือพระธรรมก็มีอยู่ก่อนสิ่งใดในโลกนี้เรื่องถัดมาก็คือเรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อกี้เราบอกถึงพระธรรมเป็นปฐมเหตุใช่ไหมถัดมาก็เรื่องพระพุทธเจ้าในแง่ที่เป็นบุคคลที่ตรัสรู้ธรรมและพบธรรมธาตุแล้วก็เปิดเผยธรรมธาตุนั้นพระธรรมไม่ปรากฏแก่จิตใจของมนุษย์ทั้งที่มีอยู่ก่อนทั่วไปแล้วไม่ได้ปรากฏแก่จิตใจนะหรือในตัวบุคคลนั่นเองจนกว่าจะเกิดบุคคลที่เป็นแบบเดียวกับพระพุทธเจ้านั่นแหละธรรมธาตุมีอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ปรากฏแก่เราไม่เห็นจนมีบุคคลเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าขึ้นมาพระพุทธเจ้าเป็นเกิดพระพุทธเจ้าก็เพราะอะไรก็เพราะพระธรรมนะพระธรรมเป็นปฐมเหตุนะเกิดพระพุทธเจ้าขึ้นมาเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ธรรมท่านรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ทำให้ธรรมนั้นปรากฏขึ้นจึงกล่าวได้ว่าพระเจ้านั้นเป็นเหตุให้ธรรมปรากฏออกมาในโลกนี้อันนี้เป็นเหตุปัจจัยพระพุทธเจ้าเป็นเหตุที่ทำให้พระธรรมปรากฏขึ้นมาเห็นไหมมันเห็นชัดแล้วก็แพร่หลายไปในโลกเพื่อประโยชน์ทำให้เกิดประโยชน์แก่โลกเพราะการที่มีธรรมอยู่ในโลกนี้ประโยชน์ที่เกิดจากพระธรรมมันมีขึ้นในโลกคือโลกเต็มไปด้วยประโยชน์ที่สูงสุดจนกระทั่งเกิดพระสงฆ์ขึ้นมาใช่ไหมเกิดเหตุปัจจัยขึ้นมาแล้วมีผู้รู้พระธรรมพระพุทธเจ้ารู้ธรรมทำให้เกิดพระสงฆ์ขึ้นมาถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่เกิดพระสงฆ์ไม่เกิดเพราะพระพุทธเจ้าได้หงายของความออกมาจนเกิดพระสงฆ์ขึ้นมานี้มันเกิดเห็นชัดแต่ว่าถ้าไม่มีพระเจ้าพระธรรมก็ไม่ปรากฏแก่ใจของมนุษย์นะแก่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยถ้ามีพระเจ้าพระธรรมธรรมะก็ไม่ปรากฏให้พวกเราได้รู้พระเจ้าคือสัตว์ที่ถึงที่สุดของความเจริญทางจิตใจสัตว์ทั้งหลายในโลกเนี่ยแต่พระเจ้าเป็นสัตว์ที่ถึงความที่สุดของความเจริญจิตใจคือสิ่งที่เรียกว่าโพธิผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นแหละที่เราแปลกันนะจากคนธรรมดากลายเป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะกฎของอิทธิปยตาที่ให้เป็นไปให้ถูกทำในลักษณะที่เป็นวิวัฒนาการเนี่ยยิ่งเป็นวิวัฒนาการเนี่ยยิ่งเป็นอิทธิปยตาใหญ่เลยโลกจึงเกิดบุคคลชนิดพระเจ้าขึ้นมาทีนี้พระสงฆ์ก็มีพระเจ้าเป็นผู้สอนเกิดพระสงฆ์ขึ้นมาเมื่อพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์แล้วก็เกิดพระสงฆ์ขึ้นมาในที่จริงเพราะพระธรรมที่ได้รับจากพระเจ้านั่นแหละพระสงฆ์เกิดขึ้นมาเพราะว่าได้รับธรรมจากพระพุทธเจ้าพระเจ้าทรงแนะให้บุคคลประพฤติธรรมจนเป็นอริยบุคคลอริยสงฆ์มี4คู่นับเรียงตัวเป็น8บุคคลที่เราสวดอะไรพระสงฆ์ก็เกิดขึ้นพระธรรมก็ได้รับการชี้แจงจากพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นจากที่พระเจ้าชี้แจงพระธรรมจนเกิดพระสงฆ์ขึ้นพระสงฆ์ก็ได้รับผลจากของพระธรรมนั้นแล้วก็เผยแผ่พระธรรมจนสืบทอดอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงปัจจุบันนี้อันนี้เกิดมาเป็นลำดับมีเหตุปัจจัยหมดเลยเห็นพอให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะอันนี้นะพออ่านปุ๊บไม่ชี้ว่ามันเห็นชัดยิ่งกว่าอะไรที่แม่ชีเคยพูดมาอีกเกิดพระธรรมเป็นปฐมเหตุเนี่ย
และจนเกิดเป็นบุคคลแบบพระพุทธเจ้าขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดพระสงฆ์ขึ้นมาได้นะเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันพระสงฆ์เกิดขึ้นเพราะพระธรรมนั่นแหละคือลักษณะของอิทธปัจจยตาพระสงฆ์เกิดขึ้นมาได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็คือธรรมะนั่นแหละทำให้เกิดพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นมาคือเพราะบันดาลของพระธรรมหรือเรียกอย่างนี้ก็ได้หรือจะพูดว่าพระสงฆ์เกิดขึ้นเพราะพระพุทธเจ้าทำให้บุคคลมีความสว่างไสวก็ได้เกิดเป็นหมู่คณะขึ้นมาก็เป็นอิทธปัจจยตาคือเพราะพระพุทธเจ้านั่นแหละได้รับผลของธรรมนี้มันก็เป็นไปตามกฎของอิทธปัจจยตาเรื่อยๆไปอย่างเนี้ยเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันอยู่เนี่ยเมื่อสืบอายุพระธรรมไว้ได้สืบอายุพระพุทธศาสนาไว้ได้โดยพระสงฆ์มันก็มีลักษณะแห่งอิทธปัจจยตาเพราะมันมีการสืบอยู่มันจึงมีอยู่เพราะมีการสืบที่ถูกต้องด้วยมันจึงมีอยู่อย่างนี้จนทุกวันนี้ไงมันเป็นอิทธปัจจยตาเนี่ยจะเห็นได้ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3อย่างเนี่ยแยกกันได้ไหมมันแยกกันไม่ได้เหมือนไม้3อันน่ะมันอยู่ได้ด้วยความที่มันเนื่องกันในภายในสัมพันธ์กันในภายในตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินั่นแหละนั่นขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้มีพระธรรมแล้วมีพระเจ้าแล้วมีพระธรรมแล้วไม่มีพระสงฆ์ก็ไม่ได้มันก็จะสืบทอดมาถึงปัจจุบันไม่ได้ไงถ้าไม่มีพระสงฆ์พอพูดว่ามันเนื่องกันหรือสัมพันธ์กันก็ตามเนี่ยมันมีความหมายของอิทธปัจจยตาไปหมดแหละเรียกว่าเราดูกันที่องค์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะพบแต่อิทธปัจจยตาดังที่แม่ชีพูดไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยทีนี้มาดูกันที่มูลเหตุว่าเพราะเหตุใดจึงเกิดพระรัตนตรัยในโลกซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็ไม่มีพระรัตนตรัยนะมีแต่พระธรรมนะยังไม่เป็นพระรัตนตรัยไงแล้วเกิดขึ้นมาในโลกเพราะเหตุใดมันจึงเกิดอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยเหตุที่ทำให้พระรัตนตรัยเกิดขึ้นในโลกนะตอบแบบสั้นๆเลยแล้วไม่ผิดด้วยเพราะอำนาจของอิทธปัจจยตาพระรัตนตรัยจึงเกิดขึ้นมาในโลกที่แม่ชีเล่ารายละเอียดเมื่อกี้เนี่ยเอาเท้าความไปถึงโลกที่ยังสมัยโลกที่ยังมีคนที่ยังแบบคล้ายๆสัตว์มีขนตามหน้าอะไรเงี้ยนะไม่มีความรู้เรื่องจิตใจสมัยแรกๆนะโบราณสมัยยุคไหนก็ไม่รู้คนยังไม่มีความรู้เรื่องจิตใจรู้แต่เรื่องวัตถุก็เพราะอิทธปัจจยตามาทำให้ได้เท่านั้นแหละแต่ด้วยอำนาจของอิทธปัจจยตาที่มันไม่หยุดมันก็บันดาลให้ดิ้นรนวนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไงก็มาถึงสมัยที่โลกได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นโลกที่อีกระดับหนึ่งไงคือมาถึงสมัยที่มนุษย์เขาก็ไม่ยอมทนทำแบบอย่างสัตว์แล้วเขาไม่ทนอีกต่อไปมันก็จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงคืออิทธปัจจยตามันทำให้มีกฎมีระเบียบขึ้นมามีกฎหมายขึ้นมาแล้วก็เกิดศีลธรรมขึ้นมาในหมู่คนเหล่านั้นอันนี้เป็นคำที่หลวงพ่อบอกว่าได้ค้นมาจากกำเนิดหลวงพ่อได้ค้นมาจากกำเนิดของธรรมศาสตร์หัวข้อนี้นะของศีลธรรมของกฎหมายว่ามันมีความเจริญขึ้นมาในลักษณะที่จะปล่อยให้เหมือนเดิมไม่ได้อันนี้เป็นคำอ้างจากหลวงพ่อนะจึงสมมุติมีพระเจ้าขึ้นสมมุติมีราชาขึ้นมีกฎเกณฑ์อย่างเนี้ยคือมันทนอยู่แบบเดิมไม่ได้อยู่แล้วก็เปลี่ยนมาถึงขนาดที่จะต้องมีความรู้ในทางกฎหมายทางศีลธรรมแล้วมันก็เจริญขึ้นเรื่อยๆโดยกฎเกณฑ์ของอิทธปัจจยตานั่นแหละอันนี้แม่ชีพูดถึงวิวัฒนาการของมันต่อมาถึงสมัยที่มันสูงขึ้นมาอีกใช่ไหมคือสมัยที่โลกมันก็ไม่พอไปอยู่เพียงในแค่ศีลธรรมหรือกฎหมายแค่นั้นนะมันจะเกิดคำว่าราชาขึ้นมาราชาในที่นี้ในภาษาบาลีแปลว่าแปลว่าได้รับผู้นั้นแปลว่าเกิดเพราะประชาชนพอใจราชาแปลว่าผู้ที่ทำให้ประชาชนพอใจรับจากกฎเกณฑ์ที่บุคคลนั้นได้ช่วยตั้งขึ้นรักษาขึ้นบุคคลนั้นที่ประชาชนตั้งว่าเป็นราชาคือคำนี้แปลว่าทำให้ประชาชนพอใจฉะนั้นพอราชาก็แปลว่ายินดีพอใจอะไรเงี้ยเป็นภาษาบาลีเป็นคำแรกที่มันหลุดปากออกจากมาประชาชนพอใจจึงเรียกคนนั้นว่าราชาเพราะทำให้เขาพอใจจนถึงที่สุดมันมีวิวัฒนาการขึ้นมามันก็เกิดมาตรงนี้ขึ้นมาต่อมามนุษย์มันก็ยังไม่พอใจเพียงแค่ผลของศีลธรรมและกฎหมายนะมันจึงดิ้นรนต่อไปอีกดิ้นรนไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้พูดถึงอิทธปัจจยตาที่มาเป็นลำดับเพื่อหาสิ่งที่ทำให้เกิดผลดีในทางสันติสุข
ความสงบสุขในจิตใจที่ยิ่งขึ้นไปกว่าผลของศีลธรรมหรือกฎหมายให้มันยิ่งกว่าศีลธรรมอีกนะที่แรกก็มีศีลธรรมอยู่มันจึงเกิดสิ่งที่สูงไปกว่านั้นคือธรรมะที่สูงขึ้นไปกว่าศีลธรรมและกฎหมายคือความสุขที่ไม่ต้องอาศัยวัตถุมนุษย์ก็ค้นหาไปเรื่อยๆหาความสุขเราเจอความสุขจากวัตถุแล้วมันก็เบื่อแล้วมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นก็คือความสุขที่ไม่ได้เกิดจากวัตถุไม่ต้องอาศัยวัตถุเออไม่ต้องอาศัยวัตถุไม่ต้องอาศัยการเนื่องของสังคมหรือของนอกๆแต่เป็นความสุขในเรื่องของจิตใจค้นคว้าไปเรื่อยๆก็หาความสุขไม่ต้องอาศัยวัตถุแล้วเรื่องภายนอกอะไรก็ไม่เอาละเอาเรื่องจิตใจนี่แหละซึ่งมันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นใช่ไหมคือสิ่งที่เราเรียกว่าฌานนั่นแหละซึ่งมันมีก่อนที่จะเกิดพุทธกาลอีกนะสมัยพระเจ้าเด็กๆก็นั่งฌานถึงฌานอะไรได้แล้วหรือวิปัสสนาเกิดฌานเกิดวิปัสสนาเกิดขึ้นอันนี้ไม่ชี้ย่อๆให้ฟังนะว่ามันเกิดมาอย่างนี้อย่างนี้มันยาวผมไม่ไหวอันนี้การปฏิบัติทางจิตใจเพื่อให้สงบเย็นแน่วแน่เนี่ยเรียกว่าฌานนิ่งเลยเกิดความสงบไปไงฌานสงบชนิดที่น่าหลงไหลด้วยนะส่วนการค้นคว้าที่ให้รู้แจ้งความเป็นจริงต่างๆในอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือวิปัสสนาความจริงในอนิจจังทุกขังอนัตตาคือวิปัสสนาถ้าความสงบเย็นก็คือฌานทีนี้คนก็มาสนใจความสุขที่ได้จากฌานหรือวิปัสสนาเนี่ยค้นคว้าจนถึงที่สุดจนเกิดบุคคลประเภทปัจเจกพระพุทธเจ้าคือได้รับประโยชน์สูงสุดคือนิพพานแต่ว่าพระปัจเจกจะไม่ทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นเลยไม่สอนใครทั้งนั้นไม่เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะที่พระองค์ได้สอนนะแต่พระปัจเจกจะรู้โดยเฉพาะตนเป็นปัจเจกมีนิพพานอยู่เหมือนกันการเกิดพระปัจเจกเนี้ยยังไม่ทำให้เกิดพระรัตนตรัยนะเพราะพระปัจเจกไม่สอนไม่เผยแผ่ไม่บอกกล่าวรู้เฉพาะตนอย่างเดียวก็ไม่เกิดพระรัตนตรัยก็เป็นไปตามกฎแห่งอิทธิปยตามีเหตุปัจจัยเป็นแบบนั้นต่อมาด้วยกฎของอิทธิปยตาเหมือนกันมันทำให้เกิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาในโลกจึงมีพระธรรมพระสงฆ์ตามมาด้วยนะจึงเรียกว่าพระรัตนตรัยเนี่ยเกิดมาต้องมีพระพุทธเจ้าก็เกิดพระธรรมขึ้นแต่ว่าพระธรรมนะเป็นปฐมเหตุมีอยู่แล้วแต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบว่ามันมีตรงนี้อยู่แล้วก็เอามาแจกแจงเอามาชี้แจงมาให้เผยแผ่จนเกิดเป็นพระสงฆ์ขึ้นมาเกิดขึ้นมาในโลกก็ด้วยอำนาจของอิทธิปยตามีเหตุปัจจัยไงที่ผลักดันอยู่ภายในของจิตใจของมนุษย์นั่นแหละคือต้องการสิ่งที่ดีกว่าจริงกว่าประเสริฐกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะไม่มีหยุดเลยนะจึงเกิดสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดในโลกเนี่ยให้เป็นไปตามความผลักดันแห่งกฎอิทธิปยตาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเองกฎเกณฑ์นี้มันควรจะเรียกว่าพระเจ้าในพุทธศาสนานั่นเนี่ยไอ้ที่กล่าวมาเนี่ยเพราะบรรดาสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นและก็เป็นไปศาสนาอื่นก็มีพระเจ้ามันก็ต้องมีความหมายแบบนี้แหละพระเจ้าที่เราเข้าใจเป็นบุคคลอะไรไม่ใช่นะในศาสนาอื่นไม่ชี้ไม่เอ่ยชื่อนะเขาก็บอกพระเจ้าของเขาคืออย่างนี้พระเจ้าคือกฎที่บรรดาทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าอิทธิปยตาเป็นพระเจ้าจริงสร้างสิ่งทั้งหลายและควบคุมสิ่งทั้งหลายได้จริงแล้วก็ทำลายสิ่งทั้งหลายด้วยทำลายด้วยนะสร้างด้วยทำลายด้วยเป็นวิวัฒนาการของสิ่งทั้งหลายทั้งกายและใจเป็นไปตามกฎของอิทธิปยตาเรียกว่าพระเจ้าเป็นวิวัฒนาการของมันนี้เรียกว่ามันมีความสูงสุดขึ้นมาขนาดที่ว่ามีพระรัตนตรัยเกิดในโลกเพราะว่าอำนาจของอิทธิปัจจยตามันทำให้เกิดภาวะสูงสุดขึ้นมาในหมู่มนุษย์พ้นจากความเป็นทาสไปได้เพราะการเกิดขึ้นแห่งพระรัตนตรัยเพราะสิ่งมีชีวิตทั้งหลายส่วนใหญ่เนี่ยว่าไงเป็นทาสของกามราคะโดยทั่วไปเนี่ยต่อมาเมื่อรู้ธรรมจนถึงที่สุดก็พ้นจากความเป็นทาสแห่งกามราคะเนี่ยก็คือพ้นออกไปได้ในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรเนี่ยเมื่อพ้นจากความเป็นทาสของความกิเลสธาตุของโกรธเกลียดกลัวอะไรพวกเนี้ยความหลงความสงสัยอะไรต่างๆนี้ได้นะเพราะได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าด้วยก็ทำให้รู้เรื่องอิทธิปยตามากยิ่งขึ้นใช่ไหมแต่คนเราส่วนใหญ่เนี่ยก็คือในปัจจุบันเนี่ยมันส่วนใหญ่เขาก็มันก็ไม่พ้นจากความเป็นทาสหรอกเห็นไหมเป็นทาสของกามราคะหมดเลยโดยความสมัครใจด้วยสมัครใจที่จะเป็นทาสมัน
ธาตุของการสืบพันธุ์ธาตุของความยุ่งยากลำบากอะไรต่างๆตอนนี้ยิ่งยุ่งก็ไปใหญ่ด้วยอวิชชาสัมผัสต่ออารมณ์เหล่านั้นนั่นแหละอย่างนี้มันก็เป็นอิทธัปปัจจตาฝ่ายตรงข้ามกันนะก็ช่วยสำเร็จด้วยความทุกข์อ่ะมันจะสำเร็จไปด้วยความทุกข์แน่นอนเด็ดขาดเลยไม่มีที่จะไม่ทุกข์แต่ถ้าเรารู้เรื่องในอิทธัปปัจจตาอย่างแจ่มแจ้งแท้จริงแล้วมันก็มีแต่นำไปสู่ความที่ไม่เป็นธาตุอย่างถูกต้องถ้ารู้ไม่จริงก็เอาเรื่องต่ำมาเป็นของสูงเอาดีมาเป็นเอาดีมาเป็นชั่วเอาชั่วมาเป็นดีอย่างเงี้ยมันกลับกันเลยเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนี้ไหมขาวเป็นดำอะไรเงี้ยมันเป็นไปอย่างนี้ทั้งหมดอ่ะมันก็ดับทุกข์ไม่ได้แต่ถ้ามองไปในทางที่ถูกต้องแล้วมันก็จะดับทุกข์ได้มันก็เอาชนะความทุกข์ได้ตามกฎเกณฑ์อันเนี้ยมันเป็นการช่วยเหลือทั้งหมดเนี่ยถ้าเรามองเห็นอิทธิปาทที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะดับทุกข์ได้อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือของว่าต่อไปก็คือไตรสิกขานะมันมีไตรสิกขาขึ้นมาอิทธิปาจตาฝ่ายถูกนั้นเรียกว่าไตรสิกขาไตรสิกขาฝ่ายถูกมันมีฝ่ายถูกกับมีฝ่ายที่มันไม่ใช่มันเป็นไปตามอิทธิปาจตาเนี่ยฝ่ายถูกก็หมายความว่าเรามีเรื่องของอิทธิปาจตาฝ่ายดีฝ่ายที่แท้ๆไม่หลงผิดไม่เอาผิดเป็นถูกไม่เอาชั่วเป็นดีเหมือนปุถุชนทั่วไปไตรสิกขานี้มันเป็นความก้าวหน้าที่เกิดจากการทนอยู่ไม่ได้ในสิ่งที่ต่ำทรามหรือความทุกข์มันเป็นความก้าวหน้าที่เกิดจากการทนอยู่อย่างต่ำทรามหรือทนอยู่จากความทุกข์ไม่ได้เพราะอิทธิปัจจตานั่นเองเพราะฉะนั้นไตรสิกขาก็คือระเบียบปฏิบัติสำหรับปลดเปลื้องออกจากความทุกข์ซึ่งก็คือส่วนหนึ่งของกฎเกณฑ์ของอิทธิปัจจตาลำดับแรกคือหนึ่งเราได้รับความทุกข์แล้วเราก็ไม่ยอมทนใช่ไหมเราคิดจะแก้ไขเป็นกันทุกคนแหละเราได้รับความทุกข์มากๆเข้าเราก็จะไม่ทนแล้วเราก็คิดที่จะหาทางแก้ไขลำดับที่สองคือเราเห็นว่ามันยังมีเมื่อเราได้รับความทุกข์แก้ไขแล้วเรายังเห็นว่ามันยังมีความสุขมากกว่านั้นอีกนะเราก็จะไม่หยุดเราต้องการที่จะก้าวหน้าอันนี้เป็นทุกคนฉะนั้นเราจึงค้นคว้าต่อไปไม่หยุดจนถึงที่สุดแห่งความทุกข์ตามแบบของพระพุทธเจ้านั่นแหละจริงๆนะมันก็เป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกมันก็ไม่ใช่ไปจะคิดอยากจะไปสวรรค์ชั้นฟ้าอะไรหรอกหมายความว่าเราไม่ยอมอยู่ในปัญหาที่มันยุ่งยากลำบากไงมันก็จะหาทางอยู่เรื่อยๆแล้วต่อเราก็รู้ว่ามันยังมีดีกว่านั้นสูงขึ้นไปกว่านั้นอีกไงก็ทำจนถึงที่สุดแล้วก็มันไม่มีอะไรมากไปจากมากไปกว่าความดับทุกข์ไม่มีอะไรมากกว่านี้แหละมันถึงที่สุดแล้วหรือสิ้นทุกข์ไปเพราะฉะนั้นพานิพพานมันก็มีความหมายเพียงเท่านี้แหละไม่ได้มีเป็นอะไรสวยหรูอะไรเลยไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นวิเศษอะไรมันแค่ดับทุกข์หรือความสิ้นไปของทุกข์นั่นแหละมันต้องการเพียงเท่านี้จริงๆมันจบตรงนี้แล้วมันก็จะรู้จิตมันก็จะรู้เองว่ามันจบมีเพียงเท่านี้พระนิพพานนี่คือการดิ้นรนค้นคว้าแก้ไขของสัตว์โลกโดยทั่วไปแหละจนเกิดบุคคลประเภทพระพุทธเจ้าขึ้นมาไงฟังดูคล้ายๆมันเรื่องเล็กๆนะเรื่องนิดเดียวแต่มันเป็นเรื่องที่มันมีมาเป็นลำดับนับเป็นกลับเป็นกันเลยกว่ามันจะถึงเป็นไปตามเหตุตามชะตากว่ามาจนเกิดเป็นพุทธเจ้าเนี่ยก็ช่วยให้มนุษย์ที่เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยพ้นจากความทุกข์ระดับทุกข์ไปได้มองดูเรื่องเล็กเรื่องนิดเดียวแต่ว่ามันกว่าจะมาถึงตรงเนี้ยนับเป็นกลับเป็นกันได้ไตรสิกขานี้ก็เคยมีในระดับต่ำๆนะก่อนมีในระดับก่อนที่จะทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้เนี่ยก็มีไตรสิกขาอยู่แล้วแสดงว่าไตรสิกขานะมีมาก่อนพระพุทธเจ้าเกิดอีกนะในในสมัยศาสนาพราหมณ์ไงเนี่ยก็มีอยู่แต่เป็นไตรสิกขาอย่างต่ำๆคือมีศีลมีสมาธิมีปัญญาครบ3อย่างแต่ว่ามันยังครึ่งกลางๆไงยังไม่ถึงสุดไงต่อเมื่อเกิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยศีลสมาธิปัญญามันจนถึงที่สุดไงเกิดผลสูงสุดอย่างแท้จริงคือพระนิพพานต้องเกิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก่อนพระเจ้าก็พบ3ประการนี้แหละไอ้ไตรสิกขานี่แหละพบอยู่แล้วแต่มันเป็นเพราะมันเป็นสากลตามธรรมชาติมันเป็นหลักสากลอยู่แล้ว
แห่งอิทธิปัญญาตามันมีแบบทำให้เกิดในความรู้สึกได้มันมีอยู่แล้วไตรสิกขากฎของไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญามันเป็นความต้องการตามธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่ยอมหยุดที่จะแสวงหาสิ่งที่ดียิ่งขึ้นไปนี้แหละเรียกว่าวิวัฒนาการทางจิตใจและวิญญาณมีมาก่อนอยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่สุดนะนี้เมื่อเป็นวิวัฒนาการมันก็กลายเป็นเรื่องอิทธิปัญญาตาไปทันทีเลยไม่มีวิวัฒนาการที่ปราศจากโดยอิทธิปัญญาตาเด็ดขาดตามความรู้สึกของสัญชาตญาณที่จะขวนขวายให้ได้สิ่งที่ที่น่าพอใจที่จะดับทุกข์ได้เป็นสิ่งที่พอใจมันก็ไม่หยุดแล้วก็พบได้ในที่สุดแม้ว่าจะเคยพบสิ่งที่มันผิดมาหลายครั้งแล้วก่อนที่จะพบสิ่งที่ถูกมันก็ต้องเจอสิ่งที่ผิดมาเยอะแหละฉะนั้นมันยังเกิดเป็นไงมันเกิดกว่าที่จะเจอของที่มันใช่มันถูกเนี่ยก็เกิดสิ่งที่มันผิดมาก่อนอยู่เยอะแยะทำให้เราเห็นอะไรเกิดศาสนาลัทธิต่างๆเกิดขึ้นไงเยอะแยะไปหมดเลยเขาก็ค้นพบมาเรื่อยๆก็สอนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทุกวันนี้ก็ยังมีมีให้เห็นกันอยู่เป็นหลักฐานเป็นซากอะไรต่างๆเนี่ยแต่พระเจ้าของเราเป็นไงพระองค์ไปอย่างถูกต้องอย่างเรื่อยไปไม่มีผิดไปอย่างถูกต้องอยู่เรื่อยๆจนที่สุดมันก็เหมือนกับว่าพระองค์ได้มาเสริมยอดให้ไตรสิกขาที่เขาค้นพบเป็นครึ่งกลางเนี่ยให้มันเต็มดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่เป็นไงไตรสิกขาที่พระพุทธเจ้าค้นพบเนี่ยเราจึงควรเป็นสิ่งที่น่าพอใจสำหรับเรานะที่เราเป็นพุทธบริษัทอะไรทีนี้มาพูดความหมายของว่าไตรสิกขาก่อนนะไอ้ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยศีลเนี่ยมันจำกัดความลงไปว่าความเป็นอยู่อย่างถูกต้องทางกายวาจาทั้งส่วนตัวและส่วนรวมส่วนสังคมอะไรแล้วแต่จะมีกี่ข้อก็แล้วแต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นศีลอะไรก็ได้ศีล5ศีล8ได้เหมือนกันแล้วแต่มันก็มีความหมายแค่กายวาจาเป็นไปอย่างถูกต้องเท่านั้นนะเพื่อส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวมดังนั้นทุกคนก็ตั้งศีลเองได้จะศีลอะไรก็ได้ก็เป็นศีลของเราเองแล้วก็ต้องเป็นศีลจริงแหละพระพุทธเจ้าก็มุ่งหมายที่จะบัญญัติศีลขึ้นมาสิ่งที่เราบัญญัติขึ้นมามันก็เหมือนกับพระเจ้าบัญญัติแหละเราจะเอาศีลอะไรก็ได้ของเราแล้วแต่เราแต่ต้องเป็นไปตามที่ถูกต้องไม่ใช่ศีลแบบนกแก้วนกขุนทองนะที่ท่องกันแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรตามนั้นศีลอันนี้จะดูอย่างไรว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องจะเป็นศีลยังไงถูกต้องก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้อื่นคือไม่เดือดร้อนนั่นแหละถูกต้องไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเลยเราก็รู้ของเราเองว่ามันไม่ทำอันตรายแก่ตัวเราเองและผู้อื่นนั่นคือถูกต้องแล้วก็เป็นศีลง่ายไม่ยากศีลอะไรก็ไม่สำคัญไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ตัวเองด้วยตัวเองก็ต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะถ้าตัวเองเดือดร้อนก็ยังศีลนั้นเราก็ยังรักษาไม่ดีเราก็ยังรักษาไม่ถูกต้องตัวเราก็ไม่เดือดร้อนผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนเนี่ยไม่ไปทำความรบกวนหรืออะไรกับผู้อื่นทำให้เขาลำบากใจก็ผิดศีลไปแล้วเนี่ยตอนนี้มาพูดถึงว่าสมาธิคือความที่มีจิตใจที่อบรมดีแล้วคือมีสมรรถภาพพร้อมที่จะมีความสุขตามธรรมชาตินั่นแหละจิตใจที่อบรมดีแล้วมีสมรรถภาพในการที่จะทำหน้าที่ของมันแล้วก็พร้อมที่จะมีความสุขตามธรรมชาติอันนี้สมาธิจะอารมณ์แบบไหนก็ได้ก็เหมือนศีลนะเราจะเอาศีลอะไรก็ได้อันนี้สมาธิก็จะอบรมแบบไหนก็ได้โดยหลักก็คืออบรมให้จิตมันเป็นสมาธิแล้วมันก็กลายเป็นจิตที่มีสมรรถภาพที่จะทำงานทางจิตใจได้ถึงที่สุดพร้อมกันนั้นก็ได้รับความสุขตามธรรมชาติด้วยเราจะทำแบบไหนก็ได้ที่จริตเราได้ที่จริตเราถนัดจะเจริญเมตตาเจโตวิมุตติหรือเจริญกสิณอะไรก็ได้ฉะนั้นผลที่ได้มันจึงเกิดเป็น2อย่างคือจิตมีสมรรถภาพและจิตที่มีความสุขตามธรรมชาติเรียกว่ามีสมาธิในจิตใจนั้นเนี่ยเราจะแบบไหนก็ได้จะถือศีล5ศีลอะไรก็ไม่เป็นไรจะอบรมสมาธิแบบไหนก็แล้วแต่ซึ่งจิตนี้มันเป็นสมาธิเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกต้องการนะไม่ใช่แต่พวกพุทธบริษัทเท่านั้นนะ
เพราะว่าอิทัปปัจจตาซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติมันผลักดันมาให้มันเป็นอย่างนี้เหมือนกับทุกคนแหละแต่ว่าคนน่ะส่วนใหญ่ไปทำผิดไงเจริญสมาธิไปทำผิดไขว้เขวไปเกิดความแตกแยกกันเห็นไหมแตกแยกในพุทธศาสนาก็มันมีนิกายนู้นนิกายเนี่ยนี่แหละมันเกิดจากคนเราไปทำให้เกิดไขว้เขวเกิดลัทธิต่างๆมากมายนั่นแหละลัทธิอื่นเขาก็มีสมาธินะบางทีมีลัทธิเกิดทำเจริญฌานจนเกิดอิทธิปาฏิหาริย์มีฤทธิ์มีเดชก็ตั้งตนเป็นศาสดาไปแล้วมันก็ยังไม่ถึงที่สุดเลยอ่ะมันก็ผิดไขว้เขวไปหมดแหละแต่นี้มาเรื่องปัญญาแปลว่าความรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้อย่างเพียงพอสำหรับมนุษย์ด้วยนะรอบรู้หมายถึงว่ามันไม่ใช่อย่างเดียวใช่ไหมความรอบรู้เนี่ยมันก็ไม่ได้รู้อย่างเดียวและเฉพาะสิ่งที่ควรรู้อยากให้มันรู้มากมายเลยเถิดอะไรไปถึงสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องรู้สิ่งที่ไม่จะเป็นรู้เราก็ไม่ต้องไปรู้มันหรอกปวดหัวเปล่าๆเดี๋ยวนี้คนเรามันก็เป็นแบบเป็นโลกที่แบบอยากรู้แต่สิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องรู้นะมันอยากรู้ไปหมดส่วนสิ่งที่จำเป็นต้องรู้มันไม่รู้แล้วมันก็ไม่อยากรู้มันจะไปรู้เรื่องอะไรที่มันไม่จำเป็นอ่ะนี่แหละมนุษย์มันจึงมีความทุกข์มากมายนะดูโซเชียลก็บ่อยเห็นแล้วเราก็มาสอนใจเราด้วยนะทีนี้สิ่งที่ควรรู้มันก็ต้องรู้อย่างเพียงพออย่าให้มันขาดสิ่งที่ควรรู้เนี่ยในเรื่องปัญญาเนี่ยสำหรับใครอ่ะอย่าให้มันขาดอย่าให้รู้อย่างขาดเกินเนี่ยก็เพียงพอสำหรับมนุษย์เท่านั้นแหละให้รู้อย่างเพียงพอสำหรับมนุษย์ที่จะพ้นทุกข์ได้ส่วนสัตว์อื่นเหล่าอื่นที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเราก็ไม่สนใจช่างหัวมันเราก็เอาแค่เพียงพอสำหรับมนุษย์เราเท่านั้นแหละอย่างอื่นเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันเทวดาอะไรจะมีปัญญาอะไรไหมเราต้องไปรู้ไหมเราไม่ได้เป็นพวกเขาเราก็ไม่ต้องไปรู้หรอกเอาพวกเราก็พอแล้วเรียกว่าอันนี้เรียกว่าปัญญาในพุทธศาสนานะพระเจ้าเองก็ทรงเป็นพระองค์เป็นพระสัพพัญญูคือเป็นผู้รู้หมดทุกอย่างที่มนุษย์ควรจะรู้นะเป็นผู้รู้ทุกอย่างที่มนุษย์ควรจะรู้อย่างเพียงพอสำหรับมนุษย์ถ้านอกไปจากนั้นพระองค์ก็ไม่สนใจเหมือนกันแต่ถ้าเกี่ยวกับความดับทุกข์แล้วพระองค์เป็นพระสัพพัญญูแน่แปลว่ารู้ทั้งหมดในแง่ทุกมุมทุกแง่ทุกมุมทุกชนิดทุกประเภทด้วยของสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าประเภทไหนจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาพรหมแล้วแต่พุทธองค์รู้แทนให้หมดเลยแล้วก็เอามาสอนได้นี่แหละถึงได้เรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระสัพพัญญูรู้หมดในเรื่องที่จะดับทุกข์ไม่ว่าเราสัตว์ไหนก็ตามธรรมชาติแล้วมันผลักดันให้คนเราเนี่ยเป็นไปตามกฎอิทธิปัจจตาแหละจนต้องมีศีลสมาธิปัญญาถ้าไม่อย่างนั้นมันก็ทนอยู่ไม่ได้หรอกเพราะปกติมนุษย์มันก็ไม่ยอมทนในสิ่งที่มันยังไม่สูงสุดคือรู้ว่ามันยังมีสิ่งที่ดีกว่านี้ใช่ไหมถามทุกท่านดูเรารู้ว่ามันต้องมีอะไรดีกว่านี้มันก็อยู่ไม่ได้ที่เคยอธิบายเรื่องอัตตมยตามันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วมันก็ไปจนถึงแบบนั้นเป็นไปตามหลักของกฎเกณฑ์ของธรรมชาติด้วยมันจะต้องไปถึงที่สุดมันถึงจะพอใจนี่แหละความบีบคั้นของธรรมชาติมันทำให้เกิดศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นมาจนเป็นของสากลแก่ในโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะพุทธบริษัทนะทุกคนในโลกนี้เขาก็ต้องการความถูกต้องทางกายวาจาทั้งเพื่อตนเองและผู้อื่นแล้วก็เป็นศาสนาสากลด้วยและมีจิตใจที่มีสมรรถภาพและมีความสุขนี้ก็เป็นสากลรอบรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้อย่างเพียงพอสำหรับมนุษย์ก็เป็นสากลอีกใช่ไหมคือฝึกจิตอย่างเช่นตอนนี้ก็มีทหารหรือตำรวจอเมริกาเนี่ยก่อนเขาจะปฏิบัติหน้าที่เขาก็มีการทำสมาธิเนี่ยเขาก็ต้องการให้จิตมีสมรรถภาพแล้วก็มีความสุขตามธรรมชาตินั้นได้ด้วยแล้วก็ในเรื่องปัญญาก็ความรอบรู้ให้รู้อย่างเพียงพอสำหรับมนุษย์ในเรื่องปัญญาอันนี้ก็เป็นสากลอีกเพราะมันเป็นความจริงของสากลตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติซึ่งมันผลักมาไม่ได้หยุดนั่นแหละจนถึงจุดสูงสุดอันนี้เราพุทธบริษัทเนี่ยพวกเราเนี่ยนับว่าเป็นคนโชคดีที่มีพระเจ้าได้รวบรัดจัดระเบียบหมวดหมู่จัดแจงหลักเกณฑ์ให้มันง่ายเป็นศีลสมาธิปัญญาเป็นไตรสิกขายื่นให้แก่พุทธบริษัททุกคนเลยง่ายๆอย่างชัดเจนเนี่ย
เรียกว่าเป็นไงเรามีบุญนะได้พบพุทธศาสนาเนี่ยสรุปให้สั้นๆคือ3 คำคือศีลก็คือความบริสุทธิ์ทางกายวาจาบริสุทธิ์แค่นี้ในที่นี้หมายถึงความถูกต้องความเหมาะสมสมาธิก็คือความบริสุทธิ์ทางใจปัญญาก็คือความบริสุทธิ์ทางทิฏฐิและความเห็นปัญญานะปัญญาหมายถึงมีความบริสุทธิ์มีความถูกมีทิฏฐิที่ถูกต้องมีความเห็นที่ถูกต้องในพระพุทธโฆษาจารย์ที่พระเทพศิรินทร์นะท่านได้พูดว่าได้เตือนว่าไอ้หลักเกณฑ์3 ข้อนี้โดยเฉพาะเรื่องทิฏฐิเนี่ยซึ่งคนทั่วไปก็มองไม่เห็นความสำคัญเขาบอกว่าแค่มีความบริสุทธิ์ทางกายวาจาใจแล้วมันก็ไม่ต้องอะไรอีกมันไม่ได้นะเขาบอกเนี่ยมันยังสับเท่าอยู่มันยังมีอีกทางหนึ่งคือต้องมีสติปัญญาด้วยความบริสุทธิ์ทางกายวาจานี้ก็คือไม่ผิดทางกายวาจาบริสุทธิ์ทางจิตก็คือจิตที่ไม่มีนิวรณ์รบกวนแหละก็คือทำสมาธิทำฌานแหละไม่มีนิวรณ์รบกวนแต่คนที่เจริญฌานจริงๆมันยังมีความเห็นผิดเมื่อไหร่ก็ได้นะไม่ใช่ว่าคนทำสมาธินั่งสมาธิเป็นวันๆอย่างเงี้ยไม่มีความเห็นผิดมีเยอะด้วยและเกิดได้ง่ายด้วยการที่เราทำจิตให้เป็นสมาธิเพียงแต่ว่ามันไม่ทำให้เกิดเป็นนิวรณ์จะไปนั่งตรงไหนมันก็ได้ทั้งนั้นแหละจิตมันปราศจากนิวรณ์อยู่แล้วใช่ไหมมันก็สบายอยู่แล้วแต่ไอ้ทิฏฐิหรือสติปัญญาเนี่ยมันยังไม่ถูกก็ได้คนทำสมาธิยังมีทิฏฐิไม่ถูกเยอะแยะไปไม่ใช่เห็นด้วยตาตัวเองเลยเห็นได้ประสบพบเองเขานั่งสมาธิได้เก่งกว่าแม่ชีแต่เขามีความเห็นที่ผิดมันไม่ได้ไม่ได้เห็นในสิ่งที่ถูกต้องเขาเรียกว่ามีปัญญาในคือความเห็นนั่นแหละมันยังไม่ถูกมันยังผิดอยู่หลวงพ่อบอกมันยังเฉโกอยู่เฉโกของท่านเนี่ยความหมายมันคือยังเป็นไปตามกิเลสอะไรประมาณนั้นนะไม่ที่ว่าอย่างนี้นะฉะนั้นต้องมีความถูกต้องหรือบริสุทธิ์ทางทิฏฐิอีกครั้งหนึ่งคือความเห็นความเข้าใจความเชื่อที่ถูกต้องอีกทีนึงจิตบริสุทธิ์นั้นน่าเป็นเพียงแต่นิวรณ์ที่ไม่รบกวนเท่านั้นแหละแต่ในความเชื่อทิฏฐิสติปัญญามันยังใช้ไม่ได้ต่อเมื่อเห็นมันทำยังไงถึงจะได้มีสติปัญญาใช่ไหมเมื่อเห็นอิทธปัจจยตานั่นแหละเมื่อนั้นทิฏฐิที่ถูกต้องมันก็จะมาเมื่อเห็นอิทธิปัจจยตาเมื่อไหร่ทิฏฐิที่ถูกเมื่อนั้นก็จะเป็นทิฏฐิที่ถูกต้องนั่นแหละลำพังศีลเนี่ยมันทำให้เราเห็นอิทธิปัจจยตาไม่ได้นะถือศีลตลอดชีวิตเลยไม่เห็นเหตุปัจจัยอะไรสมาธิก็ยังทำให้เห็นไม่ได้อย่างที่บอกว่ายิ่งสมาธิมากอะไรมากมันยิ่งที่เจอมายิ่งทิฏฐิยิ่งไปกันใหญ่เลยมันต้องมีปัญญาถึงจะเห็นอิทธิปัจจยตาอิทธิปัจจยตาจะเห็นได้ด้วยต้องเกิดปัญญาเกิดทิฏฐิที่ถูกคำว่าสติปัญญานะมันมีความหมายกำกวมนะถ้าสติปัญญาจริงๆตามแบบภริยะแล้วมันใช้ได้แต่ถ้าสติปัญญาในทางปุถุชนเนี่ยที่ว่ามันเป็นยอดสุดยอดของปัญญาแล้วเนี่ยยังใช้ไม่ได้เพราะเป็นไปในทางที่หลวงพ่อบอกเฉโกเป็นในทางกิเลสปัญหาส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญหาในทางทิฏฐิส่วนใหญ่ที่มันเกิดจากมันส่วนใหญ่มันจะเกิดทางทิฏฐิที่มันยังไม่บริสุทธิ์มันยังมีการยึดมั่นถือมั่นไงยังไม่รู้จักอิทธิปัจจยตามันก็ยังไม่บริสุทธิ์ยังไม่รู้จักตถาตามันก็หลอกลวงได้เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าเรายังต้องมีศีลสมาธิปัญญากันอีกต่อไปถ้ามันยังไม่เห็นอิทธิปัจจยตาจนกว่าจะมีความบริสุทธิ์ทางกายวาจาใจและทางทิฏฐิขอย้ำว่าไอ้หัวข้อศีลเนี่ยคือความถูกต้องบริสุทธิ์ทางกายวาจานะสมาธิคือความถูกต้องบริสุทธิ์ทางจิตส่วนปัญญาคือความถูกต้องบริสุทธิ์ทางทิฏฐิเมื่อได้อย่างนี้แล้วจึงเรียกว่ามีครบเป็นสากลโลกเลยฉะนั้นก็ขอให้รู้จักไตรสิกขาให้ถูกต้องเพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นแก่มนุษย์ทุกคนตามกฎเกณฑ์ของอิทธิปัจจยตามันต้องการอย่างนี้แล้วก็ผักใสให้มาเป็นอย่างนี้จนมาอยู่ในสภาพอย่างนี้แหละเนี่ยทุกวันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้แหละแล้วไตรสิกขาก็คือตัวอิทธิปัจจยตาที่จะเป็นที่พึ่งได้ตัวไตรสิกขาเนี่ยรวมความแล้วมันก็เป็นอิทธิปัจจยตาในข้อที่ว่า
มันเป็นความผลักดันของธรรมชาติตามกฎเกณฑ์ของมันมาตามลำดับจนเกิดสิ่งที่เรียกว่าไตรสิกขาโดยการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสืบทอดกันมาโดยพระสงฆ์ตั้งอยู่ในฐานะเป็นธรรมเพื่อคุ้มครองโลกถ้ามองในแคบๆลงไปศีลมันก็เป็นพื้นฐานของสมาธินั่นแหละสมาธิก็เป็นพื้นฐานของปัญญาปัญญาก็เป็นเครื่องมือตัดรากเหง้าของความทุกข์ไงนี่คืออิทธิปาจในระหว่างสามสิ่งเนี่ยเห็นไหมมองเห็นนะมันเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันหมดเลยเนี่ยผู้ถอยหลังออกมาก็คือว่าดับทุกข์ได้เพราะปัญญาก็ปัญญาเกิดได้ก็สมาธิมีได้ก็เพราะศีลสมาธิปัญญาก็เหมือนกับไม้สามขาอีกเหมือนกันเหมือนพระรัตนตรัยเอาอันใดออกหนึ่งอันใดอันหนึ่งเอาออกก็ไม่ได้มันต้องอาศัยกันมันจึงจะเป็นไปได้เป็นไตรสิกขาได้ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นไม้สามขาในฐานะเป็นเหตุให้ดับทุกข์ทำให้เกิดวิมุตติและเกิดญาณทัศนะในฐานะที่เป็นผลคือดับทุกข์โดยตรงทั้งหมดนี้เป็นไปตามกฎแห่งอิทธิปยตาว่าเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้มันจึงเกิดขึ้นเราจะดูที่ศีลสมาธิปัญญาก็พบกฎเกณฑ์อันนี้แหละเห็นชัดๆมันเป็นปัจจัยกันเห็นไหมเราจะดูที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เห็นกฎเกณฑ์นี้แหละหรือจะดูพร้อมกันทั้งไตรลักษณ์ไตรสิกขามันก็หนีไม่พ้นจากกฎของอิทธิปยตาไปได้เลยมันอาศัยกันหมดเลยมันเนื่องกันหมดเลยมันเห็นการที่ต่อเนื่องมีสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นเนี่ยดังนั้นก็ขอพิจารณาให้เห็นอิทธิปยตาในฐานะแห่งพระรัตนตรัยแล้วก็ไตรสิกขาดังที่บรรยายมาแล้วเนี่ยในวันนี้ก็เพื่อว่าเราจะชี้ให้เห็นในแง่หนึ่งมุมหนึ่งเท่านั้นเองอันนี้ในแง่ของอันวันเนี้ยเพื่อที่จะได้รู้ในแง่อื่นๆอีกในโอกาสต่อๆไปในคราวต่อไปอีกวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะสาธุมีท่านไหนอยากสนทนา